สวัสดีครับในคลิปนี้ก็มาอัปเดตความคืบหน้าหนังสือมือใหม่หัดซ่อมเครื่องเชื่อมอินเวอร์เตอร์กันหน่อยนะครับอันดับแรกก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจนะครับสอบถามทักทายกันเข้ามาแล้วก็สำหรับผู้ที่สั่งจองเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีบางท่านได้สอบถามเข้ามาว่าจะได้รับหนังสือตอนไหนนะครับก็ต้องเรียนชี้แจงอย่างนี้นะครับว่าอีก 2-3 วันนี้นะครับก็จะปิดรับจองนะครับแล้วหลังจากปิดรับจองได้แล้วเนี่ยผมก็จะรวบรวมยอดทั้งหมดนะครับส่งให้กับโรงพิมพ์ก็จะสั่งพิมพ์ตามออเดอร์นะครับก็จะมีเผื่อเหลือเผื่อขาดบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับก็เป็นจำนวนที่ไม่มากนะครับเพราะฉะนั้นโรงพิมพ์ก็จะคงจะใช้เวลาประมาณสัก1 เดือนนะครับเดือนมกราทั้งเดือนนะก็ปีหน้านะครับกุมภาคาดว่าคงจะได้รับหนังสือกันนะครับตรงนี้ก็ต้องขอเรียนชี้แจงกับทุกท่านด้วยนะครับเพื่อความสบายใจของทุกท่านนะถ้ามีอะไรผิดพลาดหรือว่ามีความคืบหน้าประการไหนยังไงนะครับผมก็จะนำเสนอนะครับก็จะมาอัดคลิปแล้วก็พูดคุยกับทุกท่านต่อไปนะครับก็เดี๋ยวยังไงต้นปีหน้านะครับต้นปีหน้าก็จะส่งไปที่โรงพิมพ์นะครับให้ทุกคนสบายใจได้นะครับว่ายังไงก็ได้รับหนังสือแน่นอนนะครับส่วนหนังสือที่เห็นตอนนี้นะครับอันนี้พิมพ์มาจากเครื่องพิมพ์นะครับเครื่องพิมพ์เลเซอร์นะจากร้านถ่ายเอกสารนะครับซึ่งเจ้าตัวร้านถ่ายเอกสารบอกว่าคุณภาพเนี่ยของโรงพิมพ์เนี่ยจะดีมากกว่านี้นะครับน่าจะเนียนน่าจะละเอียดสีน่าจะดีมากกว่านี้นะครับซึ่งตรงนี้สำหรับผมก็ดีใจแล้วนะครับที่ทำออกมาได้สวยขนาดนี้นะก็ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับอย่างนี้ก็ปกหลังนะก็ตอนนี้ก็อัปเดตข้อมูลเข้าไปเรื่อยๆนะครับปรับปรุงหนังสือเข้าไปเรื่อยๆปรับปรุงในเรื่องของคลิปนะครับมีคลิปอยู่อย่างน้อย18 คลิปที่ผมเพิ่มขึ้นมาใหม่นะแล้วก็มีคลิปต่างๆนานาที่อยู่ในช่อง YouTube อยู่นะครับตรงไหนที่มีความน่าสนใจผมก็ทำเป็น QR Code ใส่แปะเข้าไปอันนี้ล่าสุดนะครับทุกคนคงได้ติดตามในเบื้องต้นอยู่อ่านตัวด้านทานนะครับชนิดสีแบบสีนะก็มี FC บางท่านนะครับบอกว่าทำใสหน่อยอะไรประมาณนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณในที่นี้ด้วยนะครับที่ให้คำแนะนำมาตรงไหนที่ผมทำได้ผมก็ทำใส่เข้าไปนะครับก็ด้านในครับด้านในคราวนี้ด้านในก็จะเป็นรูปสีลักษณะนี้นะครับก็จัดพิมพ์ทั้งหมด4 สีทั้งเล่มนะครับตรงไหนที่มีวงจรตรงไหนที่มีสีก็ทำเป็นสีออกมาทั้งหมดเลยนะก็น่าจะดูแล้วสวยงามในเบื้องต้นนะครับผมดูแล้วก็ยังชอบอยู่ในส่วนตัวนะในส่วนตัวแต่เนื้อหาจะเป็นยังไงก็ต้องให้ทุกท่านรอพิสูจน์กันอีกทีนึงนะครับผมก็พยายามเต็มที่นะการพูดกับการเขียนหนังสือนี้ยากคนละแบบกันครับเขียนหนังสือยากกว่าพูดก็ยากเหมือนกันนะครับก็ในส่วนของหนังสือก็ประมาณนี้นะครับที่แสดงให้เห็นนะสำหรับคนที่ยังลังเลตัดสินใจอยู่นะครับหนังสือก็จะมีทั้งหมดอยู่4 บทนะครับก็จะมีบทที่1 บทนำเกี่ยวกับเรื่องทั่วไปในเรื่องเครื่องเชื่อมนะครับแล้วก็ส่วนประกอบของเครื่องเชื่อมนะครับแล้วก็หลักการในการทำงานเครื่องเชื่อมนะครับทั้งหมดเลยในตัวเครื่องเชื่อมนะครับว่ามีภาคอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็บทที่4ครับบทที่4ก็จะพาตรวจซ่อมก็ซ่อมทั้งหมดเลยนะครับบทที่3พูดอะไรบทที่4ก็พาซ่อมทุกอย่างในตามนั้นนะครับก็ค่อนข้างจะเป็นสาระเป็นพื้นฐานให้กับมือใหม่หัดซ่อมได้นะครับรวมทั้งคนที่เคยซ่อมมาบ้างแล้วนะครับหรือไม่ก็อย่างผมนี่แหละผมก็ได้เปิดใช้เป็นตำราอ้างอิงได้บ้างอยู่นะครับยังไงก็ต้องขอฝากหนังสือนี้ไว้ให้กับทุกท่านเพื่อพิจารณานะครับผมก็พยายามรวบรวมเท่าที่จะทำได้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่ด้วยนะครับถ้ามีอะไรคืบหน้าก็มาพูดคุยพบเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ